นี่เขาก็มาปั่นข้าวอีกนะพี่น้องข้าวแววมาเนี่ยนาแถวโลหกมาใส่นะพี่น้อง เสื้อค่อยดูนี่มันกายังนี่เสื้อค่อยนี่บ่สิได้เข้า10 ปลายเป่าแล้วก็ได้ครึ่งหนึ่งเปลี่ยนทางพี่น้องมันลมพัดตีมาใส่คนก่อนเข้านะตรงเข้าเลยเปลี่ยนทางใหม่ปั่นเข้าเดินตีเข้าเดินมันนวดเข้านะพี่น้องท่วมหัวพี่น้องของเขาก็ได้รถหนึ่งได้บ่ฮอต30นี่เดี๋ยวนี่เรา60นี่มา3ให้นี่กันฮะนี่ได้ให้ผู้สาวฝ่ายนับก็ได้จานนี่เอา3เดียวไล่เอาแล้วแถวละ12เลยนี่เลย30 12แต่ละปีเป็น100บ่ได้เข้าไหนนี่จ้ะก็ได้มึกครึ่งหนึ่งนะพี่น้องได้รถไถหนึ่งเลยปั่นเข้างามเลยฮ้อนนั่งกับผู้อยู่เทียงครับก็แบะแล้วล่ะมันเข้าไม่ได้เข้าได้แล้วขายที่ปลายเป่าปกติกายได้100 ปลายให้มันรูปหลายแล้วล่ะพี่น้องเวลา6 โมงแรง2 ชั่วโมงเข้าเต็มรถเร่งกำลังตกน้องเอ้ยเสร็จแล้วยังไงเนี่ยใช่ไหมคืนอีกแล้วเครื่องถูกคืนนะแล้วเฟืองกลับมาอีกพี่น้องลมตีไปตีมาเนี่ยนะนี่มาเทือนวิทย์คือที่2สิง่ายภายในอีกคือที่3เลยเนาะลมช่วงนี้แปรปรวนนะเนาะปิ่นไปปิ่นมาเข้าก็ไม่ได้มัดเลยนะเข้าหัวหน้ามันนะมันได้สดด้วยเนาะมัดมึงพี่น้องปั่นเข้าตีได้จะพองแล้วป่ะอยู่กับ
แล้วแหละบาทนี่ถึงรถเนี่ยตัวสุดท้ายหอบสุดท้ายเมียงคีรานจบไปด้วยดีพี่น้องได้ประมาณ50 ปลายเป่า50 หรือ 60แล้วแบบอากาศเย็นดีพี่น้องร้านกีฬาแล้วคนก็ได้เต็กไปธรรมดาเอาไปแล้วล่ะบ้านเฮ็ดกินยังหัวหน้าบุ้งมาน้อยบะมาเที่ยงน้อย เราบ่มาแล้ว ยันไม่เบียร์มา ดีเพราะมามันเบื่อทางเนี่ยแล้วเอามาแล้วโอ้เรามาส่งบ่เราว่านั่นแหละมาส่งร้านนี่มันยาวตื่นซะ ตื่นนอนจอกเบียร์บ่ ตั้งใจใส่ถ้วยพุ่นเนาะเลย เรามาจัดตัวนี้ยังบ่กิน มาถ้วยแล้วไปจ้อย จานนี้ได้เห็นเพชรนี่มีทุกอย่างก็เอาอย่างมากก็ได้อยู่ในบัวผักดิ้วเต้านี่เอาขี้เหงื่อมาค่ะ เจ้าบ่ว่าเป็น มาใช่เดียวแล้วมันจะเป็นสามัคคีเนาะ แบบเบียร์ มันก็บ่เป็นสามัคคีแล้วได้เลย ครับเดิน ยกมาดิบเอาทุกเอานะค่อยตัวเลยนั้นไว้ให้เป็นคู่มือเจียวเอาหลายอยู่พุ่นไปยา ตั้งเสียผู้ไปได้ พอแล้วไหน ไปใส่เอียกมาดิ โอ้ตีงใส่เกี๊ยวตีน ติดลวงยาไปเยอะเงินต่อไปเลย ปั่นเข่าหัวหน้าเวลเพื่อนธรรมดา ไก่มีนะ เต็ม ทำไก่เป็นตัวโบเกนตัวหวานไก่เนี่ยไปบ้านเลย อะไรอิ่มเลย ลูกเคยสวนได้เลยเคยสวนรับการเนี่ยนอนลานลูกค่ำอ่ะ สมแก้ว ผมแก้วฮะโอ้ลูกเคยไหมเนี่ย เอาแค่ไหม รับการเนี่ยจ้ะ เอา แก้วรับการเนี่ย ปั่นเข่าพี่น้องเอ้ยขับมืดจะไม่แล้ว โดนไปได้แต่ง กูยังไปว้าวแล้วยังบ่มีเงินนะ มันรุ่นสีปัดได้นอนลูกสาวกันแล้วว่าปัดไปนี่ ได้เดือนเก้าครับตัวใส่ห่อเขา เย็นประจานนี้ยอมเลย เป่งเบ้พี่น้องเอ้ย ใช่หนึ่ง ว้าวไปเพื่อนบ่วงนี่นะ พอดี3 เมตรพอดี ตั้งเอามาบ่วงเอาบ่วงเป่ามาแทน จิ้วนี่มันก็คิดได้ในใส่จิ้วตัวนี้เนาะ การนี้ได้ฮะเอาบอก เบิดอ่ะ บอกนี่ก็ลงไปคนนี้ เป่ง เป็นละแป้ง ปั่นเข่าหน้าเวลเพื่อนทีนี้8 โมงคืนละ ชวนแล้ว เมื่อแล้ว กินแบะเพิ่นล้มแบะตัวนึง มันที่กายไปเพราะว่า เป็นพุ่นว่ะ เฮ็ดได้วะ อันนี้เอาแล้ว ผมเอาเข้า เอาหน้าตัวนี้บอก เอาแล้วนะ โอ้ยังใส่มะนาวอยู่ทางนี้ เสียงในกลุ่มเลยเสียกอไผ่ เขาไม่เฮ็ดอะไรในกลุ่มปีนะ พื้นโอ้ยผ่านไป ร้อย เขามั่งเทียงเหรอเขาบ่ได้เขาเลยเขาว่า ซอยบดเหือนนั่นนะตัวเล่นรถเข้าไปหน้ากลางกับตัวหน้าในทางซอย อาจารย์คือมันยันนี่นี่
ตัวเย็นแล้วอีกรอบติดโอ้ยครับทุกวันหาเลยผ้าพวกนั้นผ้าพวกนี้มันยังโบเฮ็ดเหมือนเรานั้นโมตินเฮือนอันขาวดำนี่นะขาวดำทุกหน้าแปะบ่ เฮ็ดนาไปพี่เราทุกวันหาเลยเฮ็ดเบื้องนั้นแคมทางอย่างใหญ่เบื้องตินเฮือนขาวดำแล้วโบเฮ็ด เฮ็ดมีผู้เฮ็ดเฮ็ดเสริมจ้าอ๋อขึ้นมาใส่ ทุกเฮ็ดเบื้องเลย งานหมดเลยเนาะมันเห็นหลาย โอ้ยมันเอาขี้หมูไปใส่ให้ในพวกแห้งนะคนมาคัก 35 มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วเลือดเปก ควายแล้วบ่ดิ เกี่ยวใส่ได้เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวใส่บ่ตีน ป้าพูดน่ะเอ็นปีนคือแบบคนนี้ นี่เราพอติดเกี่ยวใส่ น้องนี่ทางคุณมีแล้วบ่ ตีนนั้นมันหลายน้ำตีนชี้ตีน ถิ่นเกี่ยวใส่ว่าใส่เกี่ยว ห ตี ลาย น แท้นี่ ต้องมัดชุดเลยเนาะนี่เนาะตรง ใส่ เอาแม่นี่ เบาแอร์เพิ่นน่ะยอมแล้วเอาสิได้บ้าบุกดาเพิ่นน่ะเลือดแปลงก็ยังบ่ได้กิน หนังอย่างเดียวนะ กินบ่เป็นมาเลยบ้าบุกดา